เอาแล้วล่ะค่ะสวัสดีชาวฮาร์ทโทเปียกันทุกคนด้วยจ้าตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเตรียมการฤดูกาลตามหาวานเราเข้าเกมมาเราจะเจอกับความผิดปกติใต้ดินเควสให้สังเกตรอบๆบ้านพอเห็นคลิปนี้กันก็คิดว่าหลายคนที่เจอคลิปนี้ก็คงเจอแผ่นดินไหวเหมือนกันแล้วใช่ไหมขนาด 99.9999 ริกเตอร์กันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเควสจะนำพาเราไปยังจัตุรัสใจกลางเมืองเพื่อปรึกษากับแอนนี่แต่เมื่อเราไปถึงกลางเมืองเควสกับบอกว่าตอนนี้แอนนี่ไม่อยู่ที่นี่แต่ไปหาอัธราก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจึงต้องไปคุยกับอัธราแทนเรื่องความผิดปกติใต้ดินว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะแล้วอัธราก็ได้เล่าว่าเรื่องความผิดปกติใต้ดินที่มีเจ้าตัวตุ่นน้อยโผล่ออกมาหน้าบ้านอาจเป็นแผ่นดินไหวเพราะว่าดอริสก็เพิ่งเรียกแอนนี่ออกไปเพราะเรื่องนี้เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นอัธราก็ใช้ให้เราไปบอกแอนนี่ที่ภัตตาคารแล้วเควสก็จะให้เราไปที่ภัตตาคารเพื่อคุยกับคุณลุกมาซิโมเรื่องแผ่นดินไหวใต้ทะเลแล้วเราก็จะแอบเห็นแอนนี่กับดอริสที่คุยกันแบบตึงเครียดกันอยู่คุณลุงเลยให้เควสมาว่าไปทำอาหาร3 จานที่ภัตตาคารแล้วนำอาหารที่เพิ่งทำเสร็จไปให้กับแอนนี่เพื่อแอนนี่จะเครียดน้อยลงหลังจากที่เรานำอาหารไปให้แอนนี่แล้วแอนนี่ก็ได้ขอบคุณเราแล้วชวนเรานั่งฟังด้วยหลังจากที่นั่งฟังอยู่นานก็ได้รู้ว่าถึงตอนนี้ข้อมูลจะดูเหมือนไม่มีปัญหาใหญ่อะไรแต่แผนรับมือนั้นจะขาดไปไม่ได้ซึ่งตอนนี้กำลังคนค่อนข้างขาดแอนนี่บอกว่ามีแค่แอนนี่คนเดียวคงดูแลทุกมุมเกาะไม่ได้แอนนี่เลยขอให้เราช่วยเตรียมการสำรวจใต้ทะเลแล้วเราก็ตกลงกับแอนนี่เลยได้ทำการเข้าสู่การเตรียมการสำรวจใต้ทะเลโดยจะมีภารกิจแรกเป็นการแจ้งข่าวพื้นที่ใกล้ชายฝั่งโดยวันแรกจะให้เราไปหาบิลและวิวเมื่อเราไปหาบิลก็ได้รายงานเกี่ยวกับฝูงปลาประหลาดที่แปลกมากจริงๆแล้วบิลก็คิดว่าคงเป็นแผ่นดินไหวใต้ทะเลต้องเกิดแผ่นดินไหวแน่ๆเพราะ3 จุดลับที่บิลรู้ดีที่สุดปกติปลาจะชอบรวมตัวกันแต่ตอนนี้กลับไม่เห็นเงาปลาเลยบิลเลยให้เควสเราออกเรือเพื่อตกปลาแต่เมื่อเราออกเรือตกปลาไปเราก็ไม่เจอความผิดปกติใดๆบิลก็ถึงกับงงแล้วก็ได้เถียงมาว่าตอนที่เราออกเรือไปบิลได้ตรวจสอบแล้วว่าใต้ทะเลมีเรือเพิ่มมาอีกลำแต่เราก็เถียงว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะเมื่อเถียงกันต่อได้สักพักบิลเลยบอกว่าช่างเถอะดูจากสีหน้าคุณแล้วฉันไม่เถียงต่อก็ได้ยังไงก็ขอบคุณที่อุตส่าห์มาดูให้แล้วหลังจากนั้นบิลก็ได้ทำการประทับตาความสำเร็จให้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหาวิวต่อเพราะวิวได้บอกว่าเลนประภาคารนั้นขัดข้องเหมือนเลนของประภาคารจะมีปัญหาอีกแล้วเพราะมีบางส่วนขึ้นสนิมจนติดขัดแต่เรื่องพวกนี้แก้ไขได้เปลี่ยนอะไรก็ไม่ยากแต่ระหว่างเปลี่ยนอะไหล่ระยะการส่องสว่างไม่แม่นยำเหมือนแต่ก่อนเพราะฉะนั้นวิวเลยให้เราหาไม้หายากเพื่อไม้จะได้ให้แสงเพราะในช่วงเวลาที่สำคัญแสงจากประภาคารสำคัญมากสำหรับเรือที่เดินทางตอนกลางคืนหลังจากนั้นเราก็ได้ส่งไม้หายากให้กับวิวแล้วหลังจากนั้นวิวก็จะให้แสงแห่งหน่วยพิทักษ์มาครอบครองเป็นเฟอร์ตกแต่งบ้านน่ารักส่วนคนต่อไปที่เราจะไปแจ้งข่าวนั้นก็คือเวอร์นี่เพนก็จะให้เราตามรอยเพื่อไปคุยกับเวอร์นี่แต่วันนี้ผิดปกติไปเพราะวันนี้เวอร์นี่ไม่ได้อยู่ที่บริเวณทุ่งดอกไม้กังหันลมแต่ไปอยู่ที่ทะเลวานแทนเพราะว่าปัญหาตะกอนพื้นทะเลที่พุ่งสูงขึ้นทำให้เวอร์นี่ต้องมาเก็บรวบรวมตัวอย่างน้ำและตัวอย่างธรณีวิทยาเพื่อเพิ่มการเฝ้าระวังนั่นเองเลยขอว่าถ้าเราว่างให้ช่วยตกปลาแถวใต้ภูเขาวานให้สัก 2-3 ตัวได้ไหมเราว่างอยู่พอดีเลยได้ทำการตกลงแล้วได้ตกปลา3 ตัวใต้ภูเขาวานแต่เมื่อเราตกเสร็จหันกลับมาเวอร์นี่ได้กลับไปบริเวณทุ่งดอกไม้กังหันลมแล้วเราเลยต้องตามเวอร์นี่กลับไปเพื่อนำปลาทั้ง3 ตัวไปให้กับเวอร์นี่หลังจากให้ปลาทั้ง3 ตัวแล้วเวอร์นี่ก็ได้บอกว่าตอนนี้อาจไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อีกต่อไปหรืออาจมีคนจัดการแล้วก็เป็นได้เราไม่ต้องกังวลมากแล้วหลังจากนั้นเวอร์นี่ก็ให้กุหลาบสีเหลืองพร้อมกับประทับตาความสำเร็จให้หลังจากนั้นก็ให้เราไปหาไบเล่เจเพื่อคุยเรื่องนกน้อยหลงทิศเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์จริงอาจมีนกบินหลงทางไบเล่เจเลยขอให้รวบรวมวัสดุเพื่อทำคอนนกเพิ่มซึ่งได้แก่ไม้และก้อนหินเราเลยได้เตรียมไม้คุณภาพดี5 ท่อนแร่อีก5 ก้อนให้กับไบเล่เจหลังจากรวบรวมเสร็จแล้วไบเล่เจก็จะประทับตาความสำเร็จให้แล้วคนสุดท้ายที่เราจะไปหากับภา
ารกิจแรกนั่นก็คือคุณยายมารินเพื่อคุยเรื่องของขึ้นชื่อจากพ่อค้าเรือเพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์ได้มีพ่อค้าเรือซึ่งคุณยายไม่แน่ใจว่าพวกเขาต้องการอะไรแล้วเห็นว่าอัทารากับบิวก็ไม่ได้ติดขัดอะไรถ้าเป็นแบบนั้นปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วคุณยายยังบอกว่าพวกเขายังมีของที่น่าสนใจมาฝากด้วยซึ่งในนั้นมีร่มกาแฟแทบจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงของร่มกาแฟของคุณลุงมาซิโมเลยแบบว่าตอนกลางออกมันเหมือนแมงกะพรุนในฝันเลยล่ะคุณยายเลยขอให้เราช่วยทำท่าคู่กับเพื่อน1 ครั้งหรือว่าคุยกับชาวเมืองคนไหนสักคนก็ได้เราเลยได้ทำการทักทายเซฮายตบแปะกับเพื่อนของเราเมื่อเราทำการเซฮายตบแปะแล้วเราก็กลับไปหาคุณยายมาเรนอีกครั้งคุณยายก็จะให้ร่มแมงกะพรุนแฟนตาซีมาครอบครองแค่นี้ภารกิจแรกแจ้งข่าวพื้นที่ใกล้ชายฝั่งของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ภารกิจเตรียมการยังไม่จบก็ได้มีสายจากแอนนี่แต่เรารับไม่ทันเลยได้โทรกับแอนนี่แล้วแอนนี่ก็ได้แจ้งว่ามีข่าวดีแบบสุดๆเลยอยากจะแบ่งปันเลยให้เราไปหาที่จัตุรัสกลางเมืองแล้วเราก็ได้พบกับบุคคลปริศนาเลยได้ถามกับแอนนี่ว่าเพื่อนใหม่คนนี้คือใครแล้วแอนนี่ก็ได้บอกว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่แหละพี่สาวแท้ๆของฉันที่ไม่ได้เจอนานมากแล้วแอนนี่เลยบอกว่าเธอชื่อโรลี่แล้วบอกให้เราไปทำความรู้จักกับโรลี่หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการแนะนำตัวเราเลยได้รู้ว่าโรลี่เป็นศิลปินนักดนตรีนักวาดรูปแล้วยังรับงานโบราณคดีเป็นงานเสริมอีกด้วยซึ่งตอนนี้โรลี่ได้เดินทางไปกับทีมสำรวจที่ชื่อว่าหน่วยโบราณคดีทางทะเลแล้วตอนนี้ก็ได้มาสำรวจพื้นที่ทะเลใกล้ๆบริเวณนี้อีกด้วยซึ่งโรลี่ได้เล่าว่าได้ค้นพบโลกใต้ทะเลแห่งใหม่ที่นั่นมีปะการังสวยงามแมงกะพรุนและที่สำคัญสุดคือเขาวานแห่งหนึ่งที่หลับไหลมานานแต่น่าเสียดายที่เรายังไม่ได้เห็นกับตาเพราะกล้องตรวจสอบได้เกิดการเสียหายในแผ่นดินไหวใต้ทะเลครั้งนั้นเลยให้เราได้ไปคุยกับอัทาราเกี่ยวกับหุบเขาวานเราจึงได้รู้ว่าอัทาราได้ติดต่อกับหน่วยงานต้นสังกัดของทีมโบราณคดีแล้วนั่นก็คือสมาคมมรดกมนุษยธรรมขององค์กรวัฒนธรรมร่วมแห่งดินแดนใหม่และอัทารายังได้บอกอีกว่าตอนนี้ต้องการคนร่วมสำรวจพวกเราไม่กี่คนอาจไม่พอจึงให้เราได้ไปลองถามความคิดเห็นของทุกคนเผื่อใครที่อยากไปก็สามารถสมัครเป็นอาสาสมัครสำรวจได้อัทาราเลยได้ให้สมุดความคิดเห็นเพื่อให้เราไปขอความคิดเห็นหาอาสาสมัครเพื่อไปสำรวจซึ่งเราสามารถไปหา NPC ชาวเมืองได้ทุกคนที่มีกระดาษโน้ตสีส้มมาร์คชื่อไว้อยู่แล้วคนแรกที่เราจะไปหานั่นก็คืออาซัวเลยได้บอกว่าฉันเป็นคนตามกระแสอยู่แล้วเลยประทับตาให้ทันทีคนต่อไปเราเลยได้ไปหาคุณลุงมาซิโมคุณลุงเลยบอกว่าส่งมอบราสเบอร์รี่ให้ฉัน5 ผลแล้วฉันจะประทับตาให้เราเลยได้ไปทำการเก็บราสเบอร์รี่เพื่อส่งให้กับคุณลุงมาซิโมแล้วหลังจากนั้นคุณลุงมาซิโมเลยประทับตาให้แล้วคนที่3ที่เราจะไปหานั้นก็คือวันย่าเลยบอกว่าไปตกปลาให้ฉันก่อน3 ตัวแล้วฉันจะประทับตาให้เราเลยได้ไปตกปลาบริเวณทะเลสาบชานเมืองเมื่อเราตกเสร็จเราก็กลับไปหาแวนย่าก็ประทับตาให้แล้วยังให้เหยื่อตกปลามาอีก5 ถุงเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหานานิวะก็จะให้เราส่งแมลง1 ตัวเราเลยเลือกส่งผีเสื้อเมื่อเราส่งเสร็จนานิวะก็จะให้500 เหรียญทองพร้อมกับประทับตาให้เราคนต่อไปที่เราจะไปหานั่นก็คือบรังพี่เสือสุดหล่อของเรานั่นเองพี่เสือไม่ขออะไรมากปรบมือให้ผมก็พอเราก็ปรบมือไปเลยแปะแค่ปรบมือพี่เสือก็ให้สารเล็งโตมา10 ถุงพร้อมกับประทับตาให้แล้วคนต่อไปที่เราจะไปหานั่นก็คือเซนลีอ่านถูกไหมไม่รู้เซนลีเลยบอกว่าเดิมทีฉันก็วางแผนจะไปทำงานกับโรลี่อยู่แล้วเลยประทับตาให้เลยอย่างง่ายดายแล้วคนต่อไปที่เราจะไปหานั่นก็คือคาซี่บริเวณแท่นกระโดดคาซี่เลยบอกว่ามีฟองสบู่ข้างๆที่ฉันเพิ่งวางไว้เมื่อกี้คุณเอื้อมถึงไหมแล้วให้เราไปเก็บฟองสบู่เมื่อเก็บเสร็จก็จะได้ดอกไม้ไฟแสงดาว2 อันยาย้อมสีอีก10แล้วก็จะประทับตาให้แล้วเหลืออีก2 คนที่เราต้องไปขอความคิดเห็นเราเลยได้ไปหาแบ็คแพคเกอร์คุณแบ็คแพคเกอร์เลยขอให้เราส่งกิ่งพุ่มไม้ให้10 อันเผื่อไว้ช่วยดามขาหลังจากที่เราส่งเสร็จคุณแบ็คแพคเกอร์ก็จะขอบคุณพร้อมกับให้500 เหรียญทองแล้วก็ประทับตาให้แล้วคนสุดท้ายที่เราจะขอความคิดเห็นนั่นคือนักชิมท่องเที่ยวเขาก็จะขอชิมอาหารสักอย่างที่เราทำหลังจากที่ชิมเสร็จแล้วเห็นว่าอร่อยเลยได้ให้วัตถุดิบอเนกประสงค์มา1 กระสอบพร้อมกับประทับตาให้หลังจากที่รวบรวมความเห็นจากชาวเมืองเสร็จแล้วก็ให้เรากลับไปหาอัทาราที่บริเวณจัตุรัสกลางเมืองเพื่อส่งใบสมัครอาสาสมัครสำรวจให้กับอัทาราเมื่อเราส่งใบสมัครเสร็จอัทาราก็จะให้หีบร้อยสมบัติแห่งท้องทะเลมาครอบครองเอาไว้เป็นเฟอร์ตั้งหน้าบ้าน
เพื่อให้นักพัฒนาคนอื่นมาเปิดช่วงเทศกาลนั่นเองแล้วระหว่างนั้นก็ได้มีเพื่อนนักพัฒนามาขอให้เราช่วยประทับตาขอความเห็นอีกด้วยซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถขอความคิดเห็นจากนักพัฒนาคนอื่นหรือช่วยนักพัฒนาคนอื่นประทับตาออกความคิดเห็นช่วยได้โดยที่จะเสีย30สตามิน่าหลังจากที่เราช่วยแล้วนักพัฒนาคนอื่นก็ไม่ลืมที่จะส่งอาหารให้เพื่อฟื้นฟูสตามิน่าของเราที่ช่วยเขาไปแบบนี้คือน่ารักมากถ้าใครเจอคลิปนี้ในวันที่ลงก็น่าจะเหลือเวลาอีกประมาณ3วันในการทำกิจกรรมรีบๆกันเลยแล้วเจอกันในช่วงเทศกาลใหม่ฤดูการตามหาวานในหาโทเปียอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย